ชาวเน็ตถูกใจเจ้าบ่าวคุกเข่าสัญญาขอดูแลหนูน้อยหลังแต่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวชาวเน็ตแห่แชร์ภาพสุดประทับใจเป็นภาพงานแต่งคู่หนึ่งขณะที่เจ้าบ่าวคุกเข่าต่อหน้าลูกสาวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพื่อจะขอดูแลและรักเหมือนลูกจริงๆตลอดไปแม้จะไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของตนเองโดยมีว่าที่ภรรยายืนปาดน้ำตาด้วยความตื้นตันใจเขารักฉันและลูกของฉันด้วยพร้อมระบุข้อความว่า1ภาพล้านความหมายเจ้าสาวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเจ้าบ่าวคุกเข่าต่อหน้าลูกสาวเพื่อขอดูแลลูกสาวด้วยอีกคนในวันแต่งงานของเขาทั้งสองเป็นภาพที่ดีนะน่าประทับใจรักเราก็ต้องรักลูกสาวเราด้วยเราอาจจะเคยพลาดเจอคนไม่ดีมาแล้วแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเจอคนดีๆอีกเลยฝากกดติดตามดีๆ Insight และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆค่ะ